สวัสดีครับแฟนเรือใบสีฟ้าหรือจะเรียกว่ากลุ่มคน12คนที่ดูแมนซิตี้ก่อนปี 2008 ก็ได้นะวันนี้มีข่าวจากสโมสรที่เงินซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นแฟนบอลเต็มสนามมาอัปเดตให้ฟังกันเริ่มที่ข่าวใหญ่ของกุนซือของเราเลยเป๊ป กวาร์ดิโอลาของเรานะได้ใบเหลืองไปอีกแล้วจ้าเป็นใบที่6ของฤดูกาลจากเกม FA คัพที่ชนะนิวคาสเซิลโดนแบน2 นัดไปเลยไม่ต้องคุมข้างสนามในเกมพรีเมียร์ลีกกับเวสต์แฮมและ FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศโธ่ไม่เป็นไรหรอกมั้งใครจะคุมก็เหมือนกันแหละนักเตะเรามันระดับโลกซื้อมาแพงขนาดนี้ไม่ต้องมีโค้ชชี้ก็เตะได้สบายๆหรือถ้าแพ้นัดเดียวก็ซื้อตัวใหม่มาแทนได้เลยนี่นา